ามว่าแอปนี้มันก็ยังไงก็เหมือนแบบเป็นสำรองไว้แบบงานประจำเราเนี้ยบางทีช่วงหน้าฝนงานประจำมันอาจจะน้อยลงแอปตัวนี้อาจจะช่วยให้งานมันเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นวิกฤตจากงานที่มีก็จะมีงานอันนี้มาซัพพอร์ตอะไรเงี้ยเพราะว่าเผื่ออนาคตงานประจำมันน้อยลงเนี้ยเราจะมีแพลตฟอร์มตัวเนี้ยมารองรับป้อนงานให้